จ้ามื่อนี้พามาทำยัดโบกมะม่วงกระโซอาหารคนแก่เสียดายว่ามีกะทิใส่ถ้ามีกะทิก็จะเป็นข้าวเหนียวมะม่วงเนาะอันนี้ก็ยัดโบกธรรมดาค่ะนี่เรามาเบิ่งวิธีทำกันเลยค่ะเองกินเองค่ะล้างมือสะอาดแล้วเด้อไม่ได้ใส่ถุงมือมาเริ่มมากินน้ำกันลองเฮ็ดเบิ่งเด้อไปยากนี่ก็คือขั้นตอนการทำเนาะค่ะดูไปเรื่อยๆค่ะ
ไปเสร็จแล้วมาลองชิมเบิ่งเด้อค่ะเด้อบัดนี้แซ่บบ่เสียดายแต่บ่มีกะทิมาฮวดใส่กะทิก็จะอร่อยกว่านี้เป็นข้าวเหนียวมะม่วงเนาะข้าวร้อนๆยัดใส่เลยค่ะอร่อยแซ่บอยู่ค่ะแซ่บๆมาเด้อมาเด้อใครจะกินนำขอบคุณที่รับชมนะคะติดรับชมค่ะขอบคุณมากๆโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ